สวัสดีค่ะพบกับไอค่ะวิค่ะไอก็จะมาเล่นเกม ROV นะคะโหลดมาเล่นได้นะก็ถ้ายินเสียงรบกวนขอไปนะคะถ้าพูดเสียงเดียวกันไปขอไปนะคะ ROV นะก็หลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วก็เจอนะคะโอเคเพศหนู400แล้วกดเร็วเรียบร้อยนี่ค่ะเป็นตัวละครแบบนี้นะคะเดี๋ยวคนขโมยมันต้องเป็น ICE ไม่ใช่หรอทำไมมันเป็น IEC ล่ะโอเคมาแล้วซื้อรองเท้าไว้ก่อนเลยไปเราต้องตามรูปเราไปนะคะแยกย้ายไปแยกย้ายไปคนละทางไหนนี่เฮ้ยมันมาแล้วโอ้มาทั้งสองคนเลยหนีก่อนข้างล่างมาช่วยเราหน่อยตรงกลางคุยกับนั่นเลยอุ้ย What the fuck ได้แล้วเรียบร้อยมาแล้วค่ะเมื่อกี้นะคะไอ้นั่นหน่อยไอ้แหลกเดินไปก่อนทำไมก็ไม่รู้ไปรีบสิลูกรีบพังโอ้ my god เขาเป็นวันหยุดก็ต้องมีวันหยุดนี่ไงนี่ชุดไปไม่นะโดนหลายครั้งมากตายแล้วเราจะมาดูการฆ่านางฟ้ากันนางฟ้านะคะโอเคเขาเป็นวันหยุดเรามนุษย์ก็ต้องมีวันหยุดไปลูกแม่ทำลายมันแม่จะทำลายช่วยทำลายมันนั่นแหละดีมากไปลูกแม่ไปโอ้อย่าทำลายลูกฉันนะนี่ไหนเนี่ยไม่นะไม่โดนขอชาร์จพลังก่อนโอ้ไปละใครก็ได้มาล่าหน่อยมาเพียบเลยไปนะไม่เอาไม่เอาแล้วบอกลากันอีกสักคำแล้วแค่นี้สบายจิ๊บถ้ามีเพื่อนอยู่หน่อยแน่เร็ว
นี่แน่นี่แน่โอ้ my god โอ้ my god ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเพิ่มเลือดยังเพิ่มทันเมื่อกี้เกือบไม่ทันเกือบจะทำลายได้แล้วใครก็ได้มาคุมบ้านหน่อยใครก็ได้มาคุมบ้านหน่อยโอ้ my god โอ้ my god เอาบอกว่าให้กลับไงอุ๊บเพิ่มเลือดโอ้ข้างถ้าสต็อปมากเกินไหมขอโทษเลยค่ะนี่เราจะไปช่วยเพื่อนกันเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านแล้วช่วยเพื่อนนี่วัตถุไฟมันกากมากเลยวัตถุไฟนี่วัตถุไฟย่าจะไปไหนโอ้ยยิงไม่โดนตามมันไปเรียบร้อยเก่งมากเลยเพื่อนโอ้ยไม่ไอ้ไม่รู้เธอเลยไปกันเราจะไปข้างๆกันหน่อยค่ะคุณก็อย่างนี้แหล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 ะเองก็อย่างนี้เองก็อย่างนี้แหละตอนนั้นเองก็ยังโดนเองยังโดนเราอีกเองยังโดนตายนี่มาดูสงครามกับเพื่อนเรากันค่ะสู้ตายเพื่อนไม่ได้วัตถุไฟตายแล้ววัตถุไฟโคตรกากเลยอ่ะดูสิได้11ฆ่าได้1โอ้ไม่ก็โคตรกากไหนมันอยู่ไหนอ่ะไม่นะมันมาเป็นฝูงเลยเราคนเดียวมาเป็นฝูงเอามาแล้วเราจะสอยหลังมันสักหน่อยนี่เดี๋ยวสักครู่เพื่อนเราสักครู่อยู่นี่เราช่วยอยู่เพื่อนไหวไหมวะไม่เราพอแล้วชั่วโอ้ยดีก็อันนี้เราอยู่ในมุมได้เจอใครบางคนแล้วล่ะค่ะต้องค่อยๆฆ่ามันเพิ่มมันเรื่อยๆรีบฆ่ามันโอ้ยไม่ไหวแล้วนะลงแม่ไปเดินหน้าไปก่อนแม่เลยเดินไปเดี๋ยวมันจะได้จบกันสักทีเดินไปโอ้ค้างยูฮูชนะแล้วใครได้วะไอดีได้เก่งมากเลยอะไรอ่ะโอ้ได้ที่2เห็นไหมหนูได้ที่2
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราไอ้นะคะบ๊ายบายกันเยอะๆนะ